ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ดขโมยมามุกใหม่โดนจับได้คาหนังขโมยหมวกกันน็อกตีนิ่งไม่พูดแกล้งเป็นคนบ้าผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้ออกมาโพสต์เล่าเหตุการณ์ขณะที่นั่งอยู่บริเวณหน้าหาดป่าตองจังหวัดภูเก็ตขณะนั้นมีชายท่าทางเป็นคนปกติมานั่งข้างๆและเดินไปที่รถมอเตอร์ไซค์ของผู้โพสต์เพื่อขโมยหมวกกันน็อกผู้โพสต์เล่าต่อว่าตนจึงได้ถามชายคนดังกล่าวไปว่าจะทำอะไรชายคนดังกล่าวได้แต่นิ่งไม่ตอบกลับมานั่งทำท่าทางคล้ายคนบ้าโดยผู้ใช้ Facebook ได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความระบุว่าเดี๋ยวนี้คนมาแปลกมากเรานั่งอยู่หน้าหาดป่าตองแถวสะพานคอรันจู่ๆมีคนในรูปเดินมานั่งใกล้กับเราแล้วเดินไปที่รถเราแล้วไปหยิบหมวกกันน็อกเราเลยไปถามว่าจะเอาไปทำไรมันไม่ตอบทำเป็นคนบ้าเฉยเลยขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสดอย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ